เมื่อขุดเอาจอมปลวกออกก็ปรากฏร่างของสาวงามมณีกับสัจจาหลงอยู่ในป่าแล้วบังเอิญไปเจอกับไข่ประหลาดพวกเขาย่างมันจนสุกแล้วมณีก็เป็นผู้ทดลองกินไข่นั้นเข้าไปก่อนทันใดนั้นเองร่างกายของมณีก็เปลี่ยนเป็นงูนาคราชเลื้อยหนีลงมหาสมุทรไปเลยล่ะครับนานมาแล้วในเมืองเล็กๆกลางหุบเขามีเด็กชายชื่อมณีและน้องสาวของเขาสัจจาอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ในกระท่อมบริเวณตีนเขาซึ่งขณะนั้นเองกำลังเกิดอาเพศใหญ่กับผู้คนเพราะเกิดความแห้งแล้งครั้งใหญ่ฝนไม่ตกมานานมากๆอาหารก็หายากใครมีอาหารมีปลามีเนื้อสัตว์ก็ไม่อยากจะเอามาขายแต่ก็ยังโชคดีครับที่ป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งนี้มีเผือกและมันขึ้นอยู่ค่อนข้างเยอะชาวบ้านจึงพากันไปขุดเผือกขุดมันมากินอยู่เสมอมีอยู่วันหนึ่งครับมณีกับสัจจาได้ออกไปเที่ยวเล่นริมแม่น้ำที่แห้งขอดเขาไปเจอกับปูตัวใหญ่ตัวหนึ่งทั้งสองจึงช่วยกันจับเอาปูมาเผาแบ่งกันกินแค่2 คนพี่น้องเมื่อพ่อและแม่มาเจอทั้งสองก็โกรธมากที่ไม่ยอมบอกว่าจับปูได้แถมยังไม่ยอมแบ่งให้คนในครอบครัวกินอีกกระทั่งถึงวันที่พ่อและแม่ของมณีและสัจจาจะต้องออกไปขุดเผือกขุดมันในป่าพ่อและแม่จึงสั่งให้ลูกชายพาน้องสาวออกไปเล่นไกลๆบ้านห้ามกลับมาจนกว่าพ่อกับแม่จะไปเรียก2 พี่น้องจึงพากันออกไปเล่นอยู่นานเลยนะครับจนเวลาใกล้จะมืดแต่ก็ไม่เห็นพ่อกับแม่มาเรียกสักทีมณีกับสัจจาจึงพากันกลับมาที่บ้านทั้งสองได้เห็นพ่อกับแม่หอบมันกับเผือกกลับมาเป็นจำนวนมากมณีจึงชวนน้องกลับไปกินเผือกที่บ้านกันแต่พอมาถึงเนี่ยนะครับผู้เป็นแม่ก็ไล่ให้ทั้งสองออกไปเล่นข้างนอกก่อนโดยให้เหตุผลว่าจะต้องรอต้มเผือกให้สุกซะก่อน2 พี่น้องเลยต้องออกไปรอตามที่แม่บอกแต่รอไปจนหิวมากๆแล้วพ่อกับแม่ก็ยังไม่มาเรียกสักทีมณีกับสัจจาก็เลยกลับบ้านแต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยพวกเขาก็ไม่เจอพ่อและแม่แล้วนะครับเรียกหาเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงขานรับเดินหาจนรอบบ้านก็ไม่เห็นทั้งคู่จึงมองขึ้นไปบนขื่อบ้านสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือพ่อและแม่กำลังนั่งกินเผือกกินมันอยู่บนขื่อเด็กทั้งสองเนี่ยร้องเรียกขอให้พ่อและแม่ส่งมันให้กินบ้างแม่ก็ตอบลงมาว่าให้ไปขอกับพ่อแต่พอไปขอกับพ่อเนี่ยพ่อก็บอกให้กลับไปขอกินกับแม่เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาแบบนี้จนเผือกและมันที่หามาเนี่ยหมดเกลี้ยงพ่อกับแม่ก็ลงมาจากขื่อบ้านแล้วก็เอาเปลือกมันเนี่ยไปเททิ้งโดยไม่ได้พูดกับลูกเลยสักคำ2 พี่น้องจึงพากันไปคุยเคียหาเปลือกเผือกเปลือกมันที่พอจะมีเนื้อติดเหลืออยู่บ้างมากินพอให้คลายหิวระหว่างนั้นก็พูดคุยกันว่าพ่อกับแม่เนี่ยคงโกรธที่เราไม่ยอมแบ่งปูให้กินเมื่อวันก่อนเลยไม่ยอมแบ่งเผือกกับมันให้กินและก็คงไม่ต้องการให้เราเนี่ยอยู่บ้านนี้อีกแล้วมณีจึงชวนน้องสาวหนีออกจากบ้านและสัจจาผู้เป็นน้องสาวเนี่ยก็ตกลงนะครับพร้อมกับรับปากว่าไม่ว่ามณีจะไปที่ไหนสัจจาก็จะขอตามไปด้วยทุกหนทุกแห่งทั้งคู่หยิบเอามีดด้ามนาคไป1 เล่มเป็นมีดที่พ่อและแม่เนี่ยใช้ปลอกเปลือกมันนำติดไปเพื่อป้องกันตัวด้วยก่อนจะเดินหายเข้าป่าไป2 พี่น้องเดินลัดเลาะไปตามทางน้ำเก่าค่ำที่ไหนก็นอนกันที่นั่นผ่านระยะเวลาไปหลายวันหลายคืนทั้ง2 พี่น้องก็ยังคงหลงอยู่ในป่าหาทางออกไม่ได้จนทั้งสองเนี่ยหิวโซอยู่กลางป่าและในขณะที่2 พี่น้องกำลังหิวโซอยู่นั่นแหละครับพวกเขาก็ไปเจอกับไข่ประหลาด1 ฟองวางอยู่กลางป่าและด้วยความหิวเนี่ยทั้งสองจึงเอาไข่นั้นไปย่างจนสุกกะว่าจะกินประทังความหิวและโดยเหตุที่ไม่รู้ว่ามันเป็นไข่ของอะไรมณีจึงบอกกับน้องสาวว่าจะลองกินดูก่อนถ้าหากไม่เป็นอะไรเนี่ยค่อยให้น้องกินตามแต่ถ้าหากกินแล้วตายมณีได้บอกกับน้องสาวเอาไว้ว่าให้เอามีดด้ามนาคผูกคอพี่เอาไว้แล้วก็หนีไปซะเมื่อสั่งเสียเสร็จแล้วมณีก็กินไข่นั้นเข้าไป
ทันทีที่กลืนไข่ลงไปแล้วนะครับร่างกายของมณีก็ค่อยๆกลายเป็นงูนาคราชมีหงอนมีหูมีตาเหมือนกับพญานาคสัจจาที่ได้เห็นพี่ชายเปลี่ยนเป็นพญานาคเนี่ยก็ตกใจมากไม่รู้จะช่วยพี่ชายยังไงดีเนาะเธอได้แต่ร้องห่มร้องไห้และเมื่อมณีรู้ตัวว่าตัวเองกลายเป็นงูนาคราชแล้วเขาก็บอกกับน้องสาวว่าต่อไปนี้พี่คงไปด้วยไม่ได้แล้วจึงขอให้น้องเนี่ยเอามีดด้ามนาคมาคล้องคอของตนเองเอาไว้แล้วขอให้น้องสาวหนีไปและอย่าได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังเป็นอันขาดเมื่อสั่งเสียกับน้องสาวเรียบร้อยแล้วมณีก็ค่อยๆเลื้อยหนีไปจากน้องสาวหายลงไปในมหาสมุทรค่ะเมื่อพี่ชายจากไปแล้วสัจจาก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะครับนางจึงเอาแต่ร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนั้นผ่านไปวันแล้ววันเล่านางก็นั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมหลายวันหลายคืนผ่านไปจนขี้ตาเนี่ยท่วมตัวกลายเป็นจอมปลวกคลุมร่างของนางเอาไว้อยู่ตรงนั้นค่ะจนเวลาผ่านเลยไปนะครับก็ได้มีพระเจ้าแผ่นดินเมืองใกล้ๆแถวนี้ซึ่งกำลังออกมาเที่ยวป่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยได้ต่อไก่ฟ้าและต่อนกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงบริเวณจอมปลวกซึ่งมีนางสัจจาอยู่ในนั้นแถวนั้นเนี่ยนะครับมีจอมปลวกอยู่หลายจอมมากๆพระเจ้าแผ่นดินจึงให้พวกเสนาอำมาตย์ปักตาข่ายรายล้อมจอมปลวกเอาไว้แล้วคอยซุ่มดูว่าเมื่อไหร่จะมีไก่ป่ามาติดตาข่ายนั้นกระทั่งรอไปสักพักหนึ่งครับได้มีเสียงลึกลับดังแว่วมามันเป็นเสียงเหมือนกับไก่เลยนะทุกคนแต่ว่ามันพูดภาษาคนครับโดยพูดเป็นภาษาคนออกมาว่าถ้าเอาข้าวมาให้สัก1 ทนายหรือ1 ถังนั่นแหละครับจะให้นางงามกลับไป1 คนพระเจ้าแผ่นดินและเสนาอำมาตย์เนี่ยต่างได้ยินกันทุกคนเลยนะครับพวกเขาจึงเอาข้าว1 ทนายมาให้ตามที่ได้ยินเสียงทันใดนั้นเองแหละครับไก่ฟ้าก็มาเดินวนอยู่หน้าจอมปลวกพร้อมกับส่งเสียงขันว่านางอยู่ในนี้เมื่อทุกคนเดินเข้าไปดูที่จอมปลวกนั้นก็เห็นว่ามีน้ำพุเนี่ยไหลออกมาไม่หยุดพวกเขาเลยพากันขุดจอมปลวกนั้นจนได้พบกับนางสัจจาที่ตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาวที่งดงามมากๆหาที่เปรียบเปรยไม่ได้เลยนะครับแต่ไม่ว่าใครจะถามอะไรนางไปเนี่ยนางก็ไม่ตอบอะไรกลับมาสักอย่างพระเจ้าแผ่นดินจึงพานางกลับเข้าเมืองให้นางไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาให้อิ่มซะก่อนพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเลี้ยงดูนางสัจจาอย่างดีและเมื่อนางถูกเลี้ยงดูอย่างดีในทุกๆวันนางก็ยิ่งงดงามมากขึ้นในทุกๆวันด้วยจนในที่สุดเนี่ยนะครับพระเจ้าแผ่นดินก็แต่งตั้งให้นางขึ้นเป็นพระมเหสีอยู่กินร่วมกันในวังจนมีพระโอรส1 คนแต่นางสัจจาเนี่ยก็ยังคงไม่เอ่ยปากพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียวแต่พระเจ้าแผ่นดินเองเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับว่านางจะเป็นใบ้เขาจึงพยายามที่จะหาอุบายทำให้นางพูดออกมาให้ได้โดยปรึกษากับเสนาและข้าราชบริพารทั้งหลายจนได้ข้อสรุปว่าจะแซงทำเป็นยกขบวนออกไปต่อช้างในป่าไปกันหมดทั้งวังเลยแล้วปล่อยให้นางสัจจาเนี่ยอยู่คนเดียวแต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ไปจริงๆนะครับทุกคนพระราชาได้มาแอบซุ่มดูพระมเหสีอยู่ห่างๆกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไป3 วันอำมาตย์ก็ทำทีเป็นวิ่งกระหืดกระหอบร้องไห้มาหานางสัจจาแล้วบอกกับนางสัจจาว่าพระเจ้าแผ่นดินได้ตายไปแล้วเพราะได้ถูกช้างป่าเหยียบตายแต่นางสัจจาเนี่ยก็ยังไม่กล่าวอะไรออกมาอยู่ดีครับกระทั่งพระโอรสน้อยร้องไห้นางสัจจาก็เอาลูกลงไปนอนในเปลแล้วก็ไกวเปลเพื่อให้ลูกหยุดร้องแต่พระโอรสก็ยังคงไม่ยอมหยุดร้องอยู่ดีครับนางสัจจาจึงกล่อมลูกว่าเขาลือว่าพ่อของลูกเนี่ยถูกช้างเหยียบตายแต่แม่ก็ยังไม่เสียใจเท่ากับลุงของเจ้ากลายเป็นพญานาคราชเลยซึ่งนี่ก็ผ่านมาครบ3 ปีพอดีนะครับที่มณีเนี่ยได้กลายเป็นพญานาคพระเจ้าแผ่นดินที่แอบฟังอยู่เนี่ยจึงได้ทราบว่านางสัจจาไม่ได้เป็นใบ้จริงๆเลยปรากฏตัวออกมาแล้วก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนางสัจจาก็เลยยอมเล่าทุกอย่างให้ฟังเมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ทราบความจริงทั้งหมดแล้วเขาก็รับปากกับนางว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยพี่ชายของนางสัจจาให้ได้
พระเจ้าแผ่นดินได้รับสั่งให้เสนาอำมาตย์ตามหาหมองูที่เก่งที่สุดในแผ่นดินนี้ให้มาพบจนได้ไปเจอกับหมองูเฒ่าคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีวิชาแก่กล้ามากๆหมองูเนี่ยได้พาพระเจ้าแผ่นดินและนางสัจจาพร้อมกับพวกเสนาอำมาตย์ออกเดินทางไปที่ริมฝั่งมหาสมุทรก่อนจะทำพิธีเรียกให้พญางูทั้งหลายขึ้นมาปรากฏตัวและก็มีพญานาคมากมายเลยนะครับที่ปรากฏตัวขึ้นมาเหนือมหาสมุทรปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าพญานาคตัวไหนคือพี่ชายของนางสัจจากันแน่ซึ่งหมองูเนี่ยได้ทำพิธีเรียกอยู่หลายวันหลายคืนมีพญานาคมากมายโผล่ขึ้นมาให้นางสัจจาได้เห็นแต่ก็ยังคงบอกไม่ได้อยู่ดีว่าพญานาคตนไหนคือพี่ชายของนางจนกระทั่งมีพญานาคตนหนึ่งครับที่โผล่ขึ้นมามีร่างกายที่ใหญ่โตมีรัศมีเป็นสีทองพร้อมกับมีมีดด้ามนาคผูกอยู่ที่คอเมื่อนางสัจจาได้เห็นนางก็ร้องขึ้นมาทันทีว่าตัวนี้แหละพี่ชายของตนนางสัจจาเนี่ยไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปหาพญางูตัวนั้นเพื่อที่จะสวมกอดแต่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยได้สั่งให้ทหารรีบไปจับตัวนางเอาไว้ซะก่อนจากนั้นก็ให้หมองูเนี่ยใช้คาถาอาคมเชิญให้พญานาคนั้นลอยขึ้นมาบนฝั่งหมองูเนี่ยได้ใช้ขวานค่อยๆถากเอาเกล็ดงูออกจนหมดจากนั้นก็ทายาที่ปลุกเสกเอาไว้จนทั่วร่างไม่นานนักร่างของพญางูนาคราชก็ค่อยๆกลับกลายเป็นคนจนสุดท้ายเนี่ยก็กลายมาเป็นชายหนุ่มรูปงามซึ่งก็คือมณีพี่ชายของสัจจานั่นเองครับนางสัจจาเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปกอดพี่ชายร้องห่มร้องไห้เพราะความดีใจก่อนที่จะพากันเดินทางกลับเข้าวังพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับก็เลยแต่งตั้งให้มณีเป็นมหาอุปราชพร้อมกับจัดงานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่นับแต่นั้นแหละครับทุกคนก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดชั่วกาลนานเลยล่ะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวการผจญภัยของมณีกับสัจจาที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย